พิวเชื่อว่าหลายๆคนเป็นนะคะที่บางทีเรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองมากๆเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเราอยากเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่เราอะไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้สักทีคือเหมือนเราทำได้แต่ว่าเราทำได้ไม่ต่อเนื่องเราทำได้แป๊บหนึ่งแล้วเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปเป็นคนเดิมไปทำนิสัยเดิมๆที่บางทีเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบขนาดนั้นพิวก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันที่พิวรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีใหม่พิวจะเปลี่ยนตัวเองแล้ว เดี๋ยววันจันทร์หน้าเดี๋ยวพิวจะเปลี่ยนตัวเองแล้วสรุปก็คือทำไปได้ประมาณ2-3วันแล้วก็ไม่สามารถทำได้แล้วสิ่งเนี้ยมันก็ทำให้พิวรู้ว่าจริงๆแล้วอะการที่เราจะเปลี่ยนตัวเองอะมันไม่ได้ยากแต่มันเป็นเพราะว่าเราอะไม่รู้วิธีแล้วสิ่งเนี้ยมันก็ทำให้พิวอะเริ่มที่จะหาข้อมูลมากขึ้นว่าเฮ้ยคนอื่นเขาทำยังไงจนมันทำให้พิวรู้ว่าจริงๆแล้วอะมันอยู่ที่การทำงานของสมองของเรานะคะ คือทุกอย่างอะพิวรู้สึกว่ามันค่อนข้างเกี่ยวข้องกับ neuroscience หมดเลยเกี่ยวกับกระบวนการความคิดของเราเกี่ยวกับ mindset ของเราเกี่ยวกับพฤติกรรมของเราอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้พิวรู้ว่าถ้าเกิดว่าพิวต้องการจะแก้ไขชีวิตของพิวอะพิวก็ต้องเริ่มจากการที่พิวต้องไปแก้ไขสมองของพิวคือพิวจะต้อง hack สมองของพิวให้ทำยังไงก็ได้ให้พิวไม่กลับไปมีพฤติกรรมแบบเดิมอีก ซึ่งวันเนี้ยพิวก็จะมาสรุปให้ทุกคนฟังแบบง่ายๆคลิปนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด3พาร์ทแรกนะคะเราจะเข้าไปดูว่าสมองของเราอะมันต่อต้านการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างมันทำอะไรกับเราที่ทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้พาร์ทที่2นะคะก็คือ identity shift คืออะไรแล้วมันทำงานยังไงก็คือเราจะได้เข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น แล้วก็พาร์ทที่3พาร์ทสุดท้ายนะคะก็คือ3วิธีที่จะทำให้ทุกคนสามารถเปลี่ยนตัวเองได้แบบจริงๆโดยเราจะใช้หลักการจาก neuroscience แล้วก็วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสมองเนี่ยแหละที่จะมาทำให้ทุกคนสามารถเปลี่ยนตัวเองได้แบบยั่งยืนโดยที่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องอะไรเลยแต่ว่าแก้ที่ต้นเหตุซึ่งก็คือสมองของเราเริ่มกันที่พาร์ทแรกเลยนะคะก็คือสมองของเราอะมันต่อต้านการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างก็คือให้ทุกคนลองนึกถึง self concept ก่อนหรือว่าสิ่งที่เราคิดว่าตัวตนเราเป็นอะมันคืออะไรซึ่งสมองของเราอะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า cognitive dissonance นะคะหรือมันก็คือกระบวนการหนึ่งที่จะทำให้เราอะทำตัวสอดคล้องกับภาพนั้นของเราอยู่ตลอดเวลา คือพิวจะขอยกตัวอย่างง่ายๆก็คือถ้าเกิดทุกคนน่ะคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากแล้วทุกคนคิดว่าคนที่เขาออกกำลังกายเนี่ยเขาจะมีความคิดว่าแบบเฮ้ยวันนี้เขาไม่อยากไปออกกำลังกายไหมคนที่เขาชอบออกกำลังกายอะเขาเชื่อว่าตัวเองชอบออกกำลังกายแน่นอนพฤติกรรมของเขาก็คือฉันก็จะไปออกกำลังกายอยู่อย่างนั้นฉันก็จะไปแต่ยิมฉันก็จะไปแต่เล่นกีฬาฉันก็จะไปแต่เวิร์กเอาต์คือพฤติกรรมของเขามันก็จะเป็นแบบนั้น เนี่ยก็คือกลไกของสมองของเราคือถ้าเกิดเราเชื่อว่าเราเป็นคนแบบไหนอะสมองของเราคือมันทำงานให้เราอัตโนมัติเลยให้เรากลายเป็นคนแบบนั้นแบบจริงๆแบบที่เราเชื่อทุกคนพอจะนึกออกยังซึ่งสิ่งเนี้ยมันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้หรือมันอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้แต่พิวจะบอกว่าทุกอย่างอะมันเปลี่ยนได้หมดไม่ว่าสิ่งที่ทุกคนเชื่อเกี่ยวกับตัวเองตอนเนี้ยมันคืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถ hack สมองของเราได้ ในสมองของเรามันสามารถ rewind ได้ตลอดเวลา เราสามารถใส่เซตความคิดใหม่เข้าไปได้ตลอดเวลา สรุปก็คือสิ่งที่ต้านไม่ให้เราเปลี่ยนแปลงอะก็คือ cognitive dissonance ที่จะพยายามดึงตัวตนเรากลับมาให้กลายเป็นตัวตนที่เราเชื่อว่าเราเป็นพาร์ทที่2นะคะ identity shift คืออะไรแล้วมันทำงานยังไงคือ identity shift อะมันไม่ใช่แค่เราบอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันจะเป็นคนใหม่แล้วก็จบคือมันไม่ใช่ เพราะว่าพิวรู้สึกว่าทุกครั้งที่พิวแค่บอกว่าเอ้ยพรุ่งนี้ฉันจะเปลี่ยนตัวเองอาทิตย์หน้าฉันจะเปลี่ยนตัวเองปีหน้าฉันจะเปลี่ยนตัวเองสุดท้ายแล้วมันล้มเหลวแต่ identity shift ในที่เนี้ยที่มันเห็นผลจริงๆอะมันคือเหมือนเราอะเปลี่ยนเรื่องราวที่เราเล่ากับตัวเองใหม่ทั้งหมดพิวขอยกตัวอย่างง่ายๆจากชีวิตของพิวเองนะคะก็คือเมื่อก่อนอะพิวรู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเลยแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะฟอลโลว์พิวในไอจี ทุกคนจะเห็น IG Story พิวบ่อยมากๆทุกวันนี้นะคะว่าพิวเป็นคนที่แอคทีฟมากคือถ้าพิวไม่ไปโยคะพิวก็จะไปเล่นกีฬาคือถ้าพิวไม่เล่นกีฬาพิวก็จะไปเล่น Pilates หรือถ้าเกิดพิวไม่เล่น Pilates พิวก็จะไปเดินสวนหรือว่าไปนั่งเล่นอะไรชิลๆคือพิวรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ของพิวทุกวันเนี้ยมันไม่มีคำว่าพิวเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายอีกแล้วแล้วในตอนที่พิวเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายอะถามว่าพิวสามารถออกกำลังกายได้ไหม พิวสามารถออกกำลังกายได้ แต่พิวก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สนุกอะเฮ้ยไม่อยากทำเลยอะก็
ก็ฉันเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายแล้วทำไมฉันต้องไปออกกำลังกายด้วยทุกคนเห็นความต่อต้านในสมองของเราปะซึ่งมันก็จะมีจุดเปลี่ยนในชีวิตจุดหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยพิวไม่สามารถทำตัวแบบเนี้ยต่อไปได้อีกแล้วอะที่แบบวันๆกินๆนอนๆเล่นๆแบบไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ทำอะไรที่มันแอคทีฟเลยคือพิวรู้สึกว่าตัวตนในอนาคตของพิวอะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยพฤติกรรมแบบเนี้ย แล้วพิวก็กลับมานั่งคิดกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นคนที่รักตัวเองเราอยากจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองสุขภาพดีเราจะต้องมีพฤติกรรมยังไงพิวก็แค่เอาแอคชั่นเหล่านั้นอะมาทำในชีวิตของพิวพอเราเริ่มใช้มุมมองคนอื่นมามองตัวเองอะพิวรู้สึกว่ามันง่ายมากๆที่จะทำให้เราเปลี่ยนตัวเองได้แบบจริงๆอะแล้วพิวบอกเลยนะว่ามันเหมือนเปลี่ยนไปอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยคือถ้าเราเชื่อแล้ววันเนี้ยว่าเราเป็นคนชอบออกกำลังกายอะ เราเชื่อแล้วว่าเราเป็นคนที่รักตัวเองอะพฤติกรรมของเราอะมันก็จะเปลี่ยนไปให้มันสอดคล้องเหมือนที่พิวบอกไปในพาร์ทแรกเราก็จะกลายเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากขึ้นเราก็จะกลายเป็นคนที่ออกกำลังกายมากขึ้นแค่นั้นเลยใครที่เคยอ่านหนังสือเรื่อง Atomic Habits นะคะของ James Clear พิวว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องเนี้ยมาก่อนแล้วคือการเปลี่ยนตัวเองที่ยั่งยืนที่สุดอะมันไม่ใช่กระบวนการแล้วก็ไม่ใช่ผลลัพธ์ แต่มันคือการเปลี่ยนไปที่ตัวตนของคนคนหนึ่ง มันเริ่มจากการที่เราเชื่อว่าเราเป็นใคร มันเริ่มจากการที่เราเชื่อว่าเราเป็นคนแบบไหน เพราะว่าทุกแอคชั่นที่เราทำให้มันแมทช์กับ identity ที่เราสร้างไว้อะมันเหมือนเรามีหลักฐานซัพพอร์ตสิ่งที่เราเชื่อ คนทุกคนบนโลกใบเนี้ยไม่ว่าจะอะไรถูกอะไรผิดอะเราก็จะเชื่อหลักฐานที่เราเห็นเสมอ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมอะสิ่งที่เราทำอะมันก็คือหลักฐานที่ valid ที่สุดมันก็คือหลักฐานที่หนักแน่นที่สุดที่จะสามารถทำให้สมองของเราอะเชื่อได้พาร์ทที่3พาร์ทสุดท้ายนะคะก็คือ3วิธีที่จะทำให้ทุกคนสามารถเปลี่ยน identity ของตัวเองได้วิธีแรกนะคะก็คือ rewrite your own story หรือว่าเขียนเรื่องของตัวเองขึ้นมาใหม่ง่ายๆเลยให้ทุกคนลองสังเกตเสียงในหัวของตัวเองดูหรือว่าสิ่งที่ทุกคนอะลองพูดกับตัวเองดูว่าทุกคนน่ะคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน คือบางทีเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราโง่จังเลย หรือเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันไม่เก่งเรื่องการเงิน คือทุกครั้งที่เราบอกตัวเองแบบเนี้ยสมองของเราอะมันก็จะโปรแกรมเข้าไปว่าเฮ้ยฉันเป็นคนแบบนี้ฉันเป็นคนแบบนี้ดังนั้นพฤติกรรมของเธอเนี่ยก็จะต้องเป็น1 2 3 4ออกมาตามนี้นะจ๊ะจากที่ตอนแรกทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องการเงินเลยก็คือแค่เปลี่ยนใหม่เป็นแค่ว่า ฉันกำลังจะเรียนเรื่องการเงินเพื่อที่ฉันจะได้เก่งในเรื่องนี้มากขึ้นหรือถ้าเกิดตอนนี้เราคิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายก็แค่เปลี่ยนใหม่เป็นแค่ว่าฉันจะไปออกกำลังกายมากขึ้นเพราะว่าฉันเป็นคนที่รักตัวเองฉันเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองคือทุกคนเห็นความแตกต่างปะคือมันไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบออกกำลังกายเราไม่เก่งเรื่องการเงินเราเป็นคนขี้เกียจเราเป็นคนไม่ฉลาดแล้วเราจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตคือมันไม่ใช่ คือพิวรู้สึกว่าตัวตนของพิวในอดีตก็ไม่ใช่แบบนี้อะพิวยังเปลี่ยนได้เลยแล้วพิวรู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆคือมันฟังดูเล็กน้อยมากแต่ว่าภาษาที่เราใช้กับตัวเองอะมันมีผลกระทบกับตัวเรามากๆมันมีผลกระทบต่อสมองของเรามากๆวิธีที่2นะคะก็คือ act as if your higher self หรือว่าให้เราลองทำแบบที่ตัวตน higher self ของเราจะทำคือเราไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวเองพร้อมอะที่จะเปลี่ยนแปลงทุกคนนึกออกปะเพราะว่าเราไม่มีวันพร้อมค่ะใครที่ฟังคลิปพิวคลิปที่1อะคือพิวย้อนกลับไปดูคลิปนั้นของตัวเองแล้วพิวรู้สึกว่า เฮ้ยมันก็จริงอะคือเราไม่มีทางพร้อมแบบจริงๆพิวไม่เคยรู้สึกพร้อมกับอะไรเลยในชีวิตนี้ในตอนที่พิวจะไปออกกำลังกายทุกคนคิดว่าพิวพร้อมเปล่าในตอนที่พิวจะต้องอัปคลิปยูทูบทุกคนคิดว่าพิวพร้อมเปล่าในตอนที่พิวจะต้องไปพิตช์งานหน้าห้องไปพรีเซนต์งานหน้าห้องทุกคนคิดว่าพิวพร้อมเปล่าพิวรู้สึกว่าพิวไม่เคยพร้อมอะแต่พิวก็ต้องทำมันอยู่ดีนึกออกเปล่าซึ่งวิธีเนี้ยจริงๆมันง่ายมากคือให้ทุกคนลองถามตัวเองดูแค่ว่า ตัวตนของฉันในเวอร์ชันที่แบบเลิศที่สุดอะถ้าเขาอยู่ในสถานการณ์เนี้ยเหมือนเราอะเขาจะทำยังไงให้ทุกคนลองมองไอดอลของเราหรือว่าเป็นตัวละครในหนังก็ได้หรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเราชื่นชมคนคนเนี้ยมากๆอะให้ทุกคนน่ะลองสวมบทบาทของคนนั้นดูให้ลองคิดดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดคนคนเนี้ยคนที่เราชื่นชมอะคนที่ดูเอาอยู่ทุกสถานการณ์คนที่ดูแบบ เลิศปังในทุกสถานการณ์อะเขาไม่อยู่ในสถานการณ์เนี้ยเขาจะทำยังไงบ้างแล้วเราก็แค่ทำตามสิ่งที่เราคิดว่าคนคนเนี้ยจะทำแค่นั้นเองเพราะว่าทุกๆแอกชันที่เราทำอะมันก็คือหลักฐานที่บอกกับสมองของเรา
ว่าเนี่ยตัวตนของเราอะกำลังจะเปลี่ยนไปนะตัวตนของเราอะกำลังจะเข้าใกล้คนคนนั้นนะวิธีที่3นะคะก็คือ create your environment หรือว่าจัดการสภาพแวดล้อมที่เราอยู่คือทุกคนรู้เปล่าว่าสมองของเราอะมันถูก shape ด้วย environment แบบเยอะมากๆซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ในชีวิตจริงของเราเสมอไปนะคะมันหมายถึงทุก space ทุก environment ในชีวิตของเราเลย ทั้งโลกออนไลน์ทั้งโลกออฟไลน์ทั้งในชีวิตจริงทั้งในจอทุกอย่างที่เราเสพทุกอย่างที่เราเห็นทุกอย่างที่เราดูอะมันกำลังบอกเราว่าเราอะคือใครเราเป็นคนแบบไหนเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นคนที่รักสุขภาพทำไมเราไม่เอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมของคนที่เขารักสุขภาพหรือง่ายๆเลยก็คือเราจัดบ้านของเราอย่างเงี้ย ทำไมเราไม่เอาจิมแบ็กของเราอะมาตั้งไว้ใกล้ๆตรงประตูทางออกเพื่อที่ว่าเราตื่นมาปุ๊บเรากำลังจะออกจากบ้านเนี่ยก็จะได้ตั้งสติขึ้นมาว่าเฮ้ยวันนี้จะต้องไปออกกำลังกายหรือเปล่ามันคืออะไรเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยที่ทำให้เรื่องที่มันรู้สึกว่ายากที่จะทำอะกลายเป็นเรื่องที่มันง่ายขึ้นมาหรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นคนที่กินอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้นแทนที่เราจะตั้งขนมสแน็กอะไรอย่างเงี้ยไว้ในที่ที่มันมองเห็นชัดๆอะ เราก็แค่เอาสแน็กพวกนั้นน่ะไปเก็บไว้ในตู้ที่มันหายากๆหรือว่าในที่ที่เรามองไม่เห็นน่ะคือถ้าเรามองไม่เห็นน่ะมันก็จะไม่กระตุ้นความอยากของเราเราก็เอาอะไรมาวางแทนเอาผักเอาผลไม้มาวางแทนวางไว้ในที่ที่เราจะต้องเห็นมันตลอดเวลาคือพิวรู้สึกสิ่งเนี้ยมันเหมือนเป็นการสะกดจิตตัวเองมากๆเลยนะแล้วพิวทำแล้วมันเห็นผลมากๆ ก็ประมาณนี้นะคะทั้งหมดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นได้แบบจริงๆคือพิวบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นภายใน1คืนพิวพูดจริงๆคือพิวทำมาเป็นปีๆที่พิวเปลี่ยนพฤติกรรมของพิวในทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันน่ะแล้วทุกอย่างอะมันทับถมไปเรื่อยๆจนกลายเป็นตัวตนใหม่ของเราแบบที่เราตั้งใจไว้ในตอนแรกสุดอะ มันคือการที่เราต้องตัดสินใจก่อนอะว่าตัวตนที่เราอยากจะเป็นอะมันหน้าตาแบบไหนเขามีพฤติกรรมยังไงเขาทำอะไรคือพิวบอกเลยว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการจะเปลี่ยนอะมันไม่ใช่ว่าเราทำได้หรือว่าเราทำไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องของการที่เราเชื่อว่าเราอะเป็นคนที่สามารถทำมันได้หรือเปล่าแค่นั้นเลยนั่นก็คือความหมายของ identity นะคะก็คือสิ่งที่เราเชื่อว่าเราเป็นจริงๆก่อนจบคลิปนี้นะคะก็คือเหมือนเดิมการบ้านของเรานะคะ ข้อแรกให้ทุกคนคอมเมนต์นะคะว่า identity ใหม่ของทุกคนน่ะคืออะไร คือง่ายมากให้ทุกคนแบบเขียนสั้นๆ1ประโยคนะคะตัวตนใหม่ที่ไม่ใช่ตัวตนที่ทุกคนกำลังมีอยู่ณตอนเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายรักสุขภาพทุกคนก็แค่เขียนว่าฉันเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ชอบดูแลตัวเองแค่นั้นเลยอย่างที่2นะคะให้ทุกคนเช็กสภาพแวดล้อมของตัวเองว่ามันช่วยซัปพอร์ตตัวตนใหม่ของเราไหมวิธีเช็กก็คือง่ายๆเลยจุดที่1ก็คือคอนเทนต์ที่เราดูเนี่ยในโลกออนไลน์อะมันเป็นคอนเทนต์ที่สอดคล้องกับตัวตนที่เราอยากจะเป็นหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่เราดูแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยดีก็ให้ทุกคนเช็กดูว่าฟีดของเราตอนเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างเพราะสิ่งเนี้ยมันก็คือสิ่งที่บอกกับสมองของเราว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราเป็นเช็กอย่างที่2นะคะก็คือคนที่เราอยู่ด้วยมากที่สุดเนี่ยเขามีตัวตนแบบที่เราอยากจะเป็นไหมแล้วก็อย่างที่3นะคะสเปซรอบตัวเราบ้านของเราห้องนอนของเราเนี่ยมีสิ่งของที่มันซัปพอร์ต identity ใหม่ของเราไหมถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะเป็นคนที่ออกกำลังกายมากขึ้นเราก็แค่เอากระเป๋าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย gym bag อย่างเงี้ย มาวางไว้ในที่ที่เรามองเห็นแค่นั้นเองนะคะอย่างที่3นะคะก็คือให้ทุกคนเขียนแอกชัน1อย่างที่ตัวตน higher self ของทุกคนจะทำคือไม่ว่าแอกชันนั้นมันจะเป็นไรพิวรู้สึกว่ามันไม่มีถูกมันไม่มีผิดเพราะว่าพิวมั่นใจว่าตัวตนที่ทุกคนอยากจะเป็นในแต่ละเป้าหมายในแต่ละความชอบของแต่ละคนอะมันไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วดังนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นแอกชันประมาณว่าเอ้ยฉันอยากจะเป็นคนที่ตื่นเช้าขึ้นฉันอยากจะเป็นคนที่เลือกกินมากขึ้นฉันอยากจะเป็นคนที่ไปออกกำลังกายมากขึ้น แบบนี้ก็ได้ โดยอันเนี้ยก็จะเป็นแอกชันที่สอดคล้องกับตัวตนในข้อ1ของเรา ซึ่งแอกชันตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นอะไรง่ายๆนะคะ แต่พิวอยากให้ทุกคนน่ะ specific กับมันมากๆ อย่างเช่นการตื่น8โมงเช้าหรือว่าไปออกกำลังกายทุก5โมงเย็นคืออยากให้ทุกคนใส่แอกชันแล้วก็ใส่เวลาเข้าไปด้วย เพราะพิวรู้สึกว่าพอเรากำหนดเวลาให้กับพฤติกรรมอะมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเรามี routine มากขึ้นน่ะแล้วมันทำให้พฤติกรรมนั้นน่ะมันง่ายไปโดยปริยายเลย
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้พิวมาตลอดนะคะพิวก็หวังว่าทุกๆอย่างที่พิวพูดในคลิปนี้นะคะทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้สามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้แบบจริงๆเพื่อที่เราทุกคนจะได้กลายเป็นตัวตนที่เราชอบที่สุดเป็นตัวตนที่เรารู้สึกว่ามันแบบดีจังเลยที่ได้เป็นคนคนนี้แล้วพิวมั่นใจมากๆว่าทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะสามารถทำได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย